ครับคลิปนี้พาเบิ่งจอนเดีย45แรงครับ5045ดีตัวนี้เครื่องยนต์3สูบครับได้ยินว่าบ่มีเทอร์โบเอาเบิ่งการทำงานไถหน้าเป็นเลยคันใหญ่ดีครับโอ้เสียงโหดดีครับคันนี้ไปหุดหน้าครับรุ่นนี้เวลาดับเครื่องให้มีตัวดึงว่าวนะครับบ่ได้ปีกุญบ่ได้ดับเครื่องอยู่กุญแจครับแค่ดึงว่าวแล้วก็ปีกุญแจก็พอดีว่ามาไถไกลกันครับก็เลยแวะมาเบิ่งครับแต่เตรียมตอนใช้งานไถผ่านหุกครับ